พายุเขานะครับนาจานเอาว่านาจานลุกเนาะลุกลงพื้นนะครับนาจานเดียวเลย ก็ต้องงานติดตั้งใหม่นะครับเป็นบ้านชั้นเดียวเนาะโอเคบอเจาะวังวันเจาะว่าดูอย่างจริง ก็เอาติดตั้งใหม่ปรับปรุงหาสัญญาณใหม่นี่ครับจานก็เป็นจานทูวิชั่นนะครับหน้าจานก็เป็นขนาดใหญ่น่าจะ75 เซนนะครับตัวนี้ล่วงลงพื้นนะครับนะครับทำให้หัวแตกนะครับหัวเสียหายนะครับก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดฮะยิ่งคือยิ่งตำแหน่งเก่าเราเนี่ยประมาณนั้นนะวิธีตั้งเสาก็พยายามตั้งให้ได้ฉากเนาะให้ได้ฉากประมาณ90 องศานะครับถ้าเราตั้งให้ได้ฉากเราก็หาสัญญาณได้ง่ายนะครับทิศทางก็ทิศตะวันตกเฉียงใต้เนาะหรือว่า240 องศาครับมุมศาสตร์ถ้ามุมก็ก้มเงยก็35 องศาของจังหวัดมุกดาหารนะครับตอนนี้ก็ทำการยืดเสาก่อนพายุแดดอีกฮอนนะครับวันนี้ครึ่งทั้งวันเมฆบรรยากาศแบบนี้ก็ไม่ร้อนนี่ไงฮะจ่ามันนักลมแห้งพอไปยิงเขาปุ๊บกับอันนั้นเลยมาอย่างนั้นเอาอยู่นี่ต้องยิงไหมครับแต่เขาดิเขายิงนะพี่เจ้าเรียบร้อยครับประมาณ4 นาฬิกานะครับประมาณนี้นะเสร็จเรียบร้อยนี่ก็งัดรถรับที่สภาพจากรถพื้นนี่นะแสงขีดง่ายครับที่น้อยเอาเลยสั่งนี่ไงเดี๋ยวเชิญนี่ครับแต่ว่าเสาคะแนนนี่เนาะ
อนต่อไปก็คือการปรับหาสัญญาณนะครับมวนใช่ไหม อันนี้240 แดดก็โอ้ยแดดเนาะท้องฟ้ากับโป่งอยู่น่าจะหาสัญญาณได้ง่ายอยู่ถ้าอันพวกจานทึบนะครับ ถ้าอันอะไรแหละก็เมฆหลายเนาะถ้าครึ้มมากนะครับการหาสัญญาณมันจะอ่อนนะครับมีเครื่องวัดหาสัญญาณน่าจะลองดูก็อัน ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ถ้าใครอันนี่ครับก็จะมีทิศนะครับแอปพลิเคชันนะครับจะมี240ก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับเราก็ดูนะครับจะเป็นแอปนะครับ240นะครับอาจารย์ถามไปทางนี้อ่านให้พี่อ้นเลยอ่านให้ดีอยู่บังหรือว่าอยู่บังหรือว่าทั้งนั้นแหละไปอีกนี่นะครับตอนนี้ก็สัญญาณมาแล้วนะครับก็จะมีสีเปลี่ยนปั๊บลงได้สัญญาณแล้วก็พยายามให้ปรับหาสัญญาณได้มากที่สุดสัญญาณได้มากที่สุดเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับท่านเด้อสัญญาณฮะนี่ครับถ้าได้สัญญาณแล้วเราก็ล็อกกระเจนะครับให้แน่นนะครับแค่นี้ก็ว่าเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือไปเช็คที่ทีวีนะครับเดี๋ยวให้ดาวน์โหลดครับดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ก็จะได้แบบนี้ครับสัญญาณน่าจะมากโหลดอันนี้ก็ดูไปแล้วดูไปกดดูตัวนี้ก็เป็นกล่องของ PSI FTX นะครับถ้าเขาติดตั้งใหม่นะครับก็เขาก็จะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับให้ครบ 100% แล้วก็เขาก็จะรีบูตขึ้นมาครับขั้นตอนต่อไปก็เช็คนะครับแต่ละช่องนะครับว่ามีช่องครบหรือเปล่านะครับทางล่าง
มีแดดเนาะเริ่มออกแล้วสามเป็นเนาะไม่พอ ยังไง เดี๋ยวรอครับ100แล้วคุ้นเคยกับรสชาติอักเสบคงจะ โอ้ยถึงเบา โอ้ช่วยหน่อยขอมือที โอเคครับ ตอนนี้ก็ ระวัง ใช้สัญญาณแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเช็คนะครับแต่ละช่องนะครับว่ามาครบทุกช่องหรือเปล่านะครับเราก็ไล่เช็คดูก็ได้ทุกช่องนะครับโอเคครับโมโนช่องที่สัญญาณ สัญญาณนอนเนาะก็ช่องนี้ครับเราก็เช็คความถี่ครับเช็คความแรงครับ หรือว่า ความแรง83 แรงมากเนาะมันเป็นในตัวเมืองได้สัญญาณที่สุด เสร็จเรียบร้อยครับโอเคแล้วครับครับได้ทุกช่องแล้ว เข้าใจเท่าไหร่ ครับซ้ายเดี๋ยวผมเก็บให้ก่อนเก็บให้อยู่ครับนั่นแหละผมมาเช็คก่อนนะครับผมเดี๋ยวเก็บซ้ายก่อน